ไปป่ะพายขึ้นไปน้ำตกข้างบนไงไปป่ะอย่าเลยไปลำบาก 300 เมตร กลับรถซ้ายเหรอกลับรถสวัสดีห้ามจับปลามีปลาด้วยเหรอ
ผีเสื้อเยอะเลย วิดีโอ Thank you.